มีคนถามหมอมานะคะว่าดูแลคุณแม่ที่เป็นไตระยะสุดท้ายแล้วก็คุณแม่ไม่อยากฟอกเลือดไตจะทำยังไงดีเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตทางช anel นี้นะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะและสำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหัวข้อสำคัญนะคะสำหรับหลายๆคนค่ะที่ยังไงก็ไม่อยากไปฟอกเลือดไตนะคะแม้ว่าจะเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วนะคะ จากหัวข้อนี้นะคะหมอก็จะขออนุญาตเปลี่ยนแปลงคำถามเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังในระยะสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าจำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดแล้วจริงๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยหมอก็คิดว่าถ้าเกิดไม่ได้รับการฟอกเลือดนะคะก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็มีโอกาสที่จะแย่ได้นะคะดังนั้นหมอก็เลยจะขออนุญาตเปลี่ยนหัวข้อเป็นว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะสุดท้ายแล้วค่ะต้องการที่จะชะลอการเสื่อมของไตหรือว่าต้องการที่จะไปฟอกให้ได้ช้าที่สุดนะคะควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะคะดังนั้นหมอก็จะขอเริ่มจากเหตุผลอะไรบ้างนะคะที่คนไข้จำเป็นจะต้องไปรับการฟอกเลือดในคนไข้ไตระยะสุดท้ายนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือค่าของเสียที่ข้างเยอะนะคะอันนี้ก็คือค่า BUN นั่นเองนะคะค่า BUN เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการที่คนไข้เป็นไตเรื้อรังค่ะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขับของเสียได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะค่า BUN จะสามารถเพิ่มขึ้นได้อีกจากหลายสาเหตุนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดเราทานโปรตีนมากเกินไปนะคะรวมทั้งมีเลือดออกในทางเดินอาหารนะคะรวมทั้งอาจจะเกิดจากการที่ติดเชื้ออย่างรุนแรงนะคะดังนั้นคำแนะนำของหมอค่ะก็ไตในระยะนี้นะคะก็ควรจะจำกัดอาหารโปรตีนนะคะระวังเลือดออกทางเดินอาหารแล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ควรจะรับการฉีดวัคซีนนะคะข้อต่อไปนะคะอันนี้เป็นผลเลือดที่บังคับเลยนะคะถ้าเกิดคนไข้โพแทสเซียมสูงค่ะที่จำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดแล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้มารับการฟอกเลือดอันนี้ก็คืออันตรายอาจจะต้องบอกว่าถึงกับชีวิตได้นะคะโดยโพแทสเซียมค่ะที่จะสูงได้นะคะอันแรกก็เกิดจากการที่เป็นไตนะคะแล้วก็การขับเกลือแร่โพแทสเซียมค่ะจะน้อยกว่าปกติอยู่แล้วนะคะดังนั้นคนไข้กลุ่มนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วนะคะจำเป็นจะต้องจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะจะยกเว้นในแค่สำหรับคนไข้บางคนค่ะที่ตรวจเลือดแล้วสำหรับคนไข้ไตระยะ5นะคะจะมีบางคนที่ตรวจเลือดแล้วโพแทสเซียมค่อนต่ำแต่ว่าก็จะน้อยมากๆนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ไตระยะนี้ค่ะจำเป็นจะต้องจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงซึ่งมักจะอยู่ในกลุ่มของผักแล้วก็ผลไม้นะคะข้อต่อไปก็คือยาค่ะจะมียาบางอย่างนะคะที่จำเป็นจะต้องได้รับแต่ว่ายากลุ่มนี้ค่ะก็จะมีการเพิ่มการที่จะทำให้ระดับโพแทสเซียมสูงนะคะถ้าคนไข้ได้รับยากลุ่มนี้อยู่แล้วนะคะก็ยิ่งจำเป็นจะต้องจำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะรวมทั้งอันนี้หมอให้เป็นข้อสังเกตนะคะเกิดเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะถ้าเกิดยิ่งมีปัสสาวะออกยิ่งน้อยลงเท่าไหร่ค่ะการที่ปัสสาวะออกได้นะคะตัวปัสสาวะจะช่วยตัวปัสสาวะเองค่ะจะช่วยในการขับเกลือแร่โพแทสเซียมนะคะดังนั้นถ้าเกิดปัสสาวะเริ่มออกน้อยลงค่ะก็เริ่มมีโอกาสที่เกลือแร่โพแทสเซียมจะคั่งนะคะการที่ไตแย่ลงมากๆค่ะจะไม่สามารถที่จะขับกรดได้นะคะดังนั้นก็จะเกิดภาวะเลือดเป็นกรดค่ะในคนไข้กลุ่มนี้หมอก็จะให้ยาตัวหนึ่งที่ปรับสมดุลเกลือแร่นะคะที่เราก็จะเรียกกันว่าโซดามินนะคะโดยภาวะเลือดเป็นกรดแล้วก็จำนวนเม็ดของโซดามินนะคะส่วนใหญ่เราก็จะปรับเปลี่ยนกันไปขึ้นกับระดับผลเลือดของคนไข้นะคะตัวนี้ก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะบางทีคนไข้เห็นยาเยอะๆนะคะก็ไม่ทานเลยในการไม่ทานโซดามินค่ะจะทำให้ระดับเลือดเป็นกรดเป็นมากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดรุนแรงมากก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไข้เหนื่อยหอบแล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการรีบมารับการฟอกเลือดไตนะคะต่อไปก็คืออาการปัสสาวะไม่ออกนะคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครเริ่มปัสสาวะออกน้อยลงหรือว่าคนไข้ที่เริ่มมีอาการบวมค่ะอันนี้อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องเริ่มจำกัดน้ำนะคะอีกภาวะหนึ่งนะคะที่ทำให้คนไข้จำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดก่อนก็คือคนไข้ซีดลงนะคะโดยสาเหตุของภาวะซีดลงของในคนไข้ไตค่ะมีหลายสาเหตุนะคะหลักๆก็จะเป็นจากการที่ขาดธาตุเหล็กหรือไม่ก็จะขาดฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดเลือดนะคะดังนั้นคนไข้ค่ะจำเป็นจะต้องได้รับยาธาตุเหล็กแล้วก็อาจจะต้องได้รับการฉีดฮอร์โมนกระตุ้นเม็ดเลือดนะคะเนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าซีดลงมากๆค่ะคนไข้บางคนถ้าเกิดซีดลงมากๆแล้วหัวใจไม่ไหวนะคะคนไข้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยเพลียมากนะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับการให้เลือดนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าคนไข้มีภาวะน้ำเกินอยู่แล้วหมอไม่สามารถให้เลือดได้นะคะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องรับการฟอกเลือดไตแล้วก็เติมเลือดในระหว่างที่ได้รับการฟอกเลือดนะคะและนี่ก็เป็น5สาเหตุสำคัญของการที่คนไข้ไตระยะสุดท้ายนะคะอาจจะชะลอการเสื่อมของไตไม่ได้อาจจะต้องได้รับการฟอกเลือดนะคะหมอก็ไม่ได้แนะนำให้คนไข้จะพยายามยื้อไปให้ได้นานที่สุดนะคะหมอยังคิดว่าการชะลอการเสื่อมของไตจำเป็นแต่ว่าถ้าเกิดคุณหมอแนะนำแล้วว่าถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดแล้วค่ะการที่ท่านยืดระยะเวลาออกไปนั่นคือเป็นความเสี่ยงของการที่คนไข้จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้นะคะและสำหรับวันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ